สวัสดีค่ะวันนี้พี่หนิงจะพาไปเดินเล่นที่เบมตันคลิฟนะคะซึ่งเป็นศูนย์อนุรักษ์พื้นที่การขยายพันธุ์ทางธรรมชาติของนกทะเลไปกันเลยค่ะสถานที่ที่เรากำลังเดินทางไปนี้นะคะก็จะตั้งอยู่ที่เมืองบิลลิงตันนะคะพี่หนิงก็ขับรถกันมาเรื่อยๆตาม GPS ค่ะซึ่งการเดินทางมาที่นี่ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะคะถ้าตามหน้าจอ GPS นี่ก็แสดงว่าใกล้จะถึงแล้วนะคะใช่แล้วค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะเห็นทะเลอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะเห็นป้ายทางเข้าศูนย์แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อนนะคะถึงแล้วค่ะพอเดินผ่านทางเข้าของศูนย์มานะคะบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่ของทางศูนย์นะคะเราก็จะเห็นพื้นที่ของเบมตันคลิฟนะคะที่นี่ต้อนรับน้องหมาด้วยนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องดูแลให้เขาอยู่ใกล้ๆเรานะคะอย่าให้เขาเดินห่างจากเรามากเดี๋ยวจะหลงไปนะคะตามพี่หนิงมากันเลยค่ะว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราจะเดินไปทางด้านซ้ายหรือทางทิศเหนือกันก่อนนะคะระหว่างทางเดินนะคะจะมีป้ายเกร็ดความรู้เกี่ยวกับนกต่างๆที่เราสามารถพบได้ที่นี่นะคะอย่างเช่นป้ายนี้นะคะ True Love ของเจ้านกแกนเน็ตนะคะเขาบอกว่าเจ้านกแกนเน็ตเนี่ยมันจะอยู่กับคู่ของมันตัวเดียวไปจนตลอดชีวิตและบางคู่นะคะอาจจะอยู่ด้วยกันถึง20 ปีทีเดียวแล้วก็มีนกต่างๆที่เราสามารถพบได้ที่นี่นะคะอย่างเช่นเจ้าแฮริงเกิลนะคะหรือเจ้าพวกกิตติเวกนะคะอันนี้ก็จะบอกลักษณะของเจ้านกแกนเน็ตนะคะเดี๋ยวพี่หนิงจะพาไปส่องนกนะคะที่จุดส่องนกจุดแรกกันก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นป้าย information นะคะต่างๆเกี่ยวกับลักษณะของนกแต่ละชนิดที่เราอาจจะสามารถพบได้ที่นี่นะคะนี่ค่ะมีนกบินกันไปมาเต็มไปหมดเลยนะคะทะเลที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือทะเลเหนือหรือนอร์ทซีนั่นเองค่ะโชคดีนะคะที่วันนี้มีเจ้าหน้าที่ของทางศูนย์มาให้ความรู้เกี่ยวกับการส่องนกด้วยนะคะเจ้าหน้าที่อธิบายว่านกที่พี่หนิงเห็นอยู่ตรงหน้าผาตอนนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นเจ้านกแฮริงเกิลค่ะเขาบอกว่าถ้าตัวไหนที่มันยังมีขนสีดำๆอยู่เต็มตัวไปหมดนะคะแสดงว่ามันยังอายุน้อยๆอยู่ค่ะเดี๋ยวพี่หนิงจะส่องให้ดูใกล้ๆนะคะจะเห็นว่ามีนกจำนวนมากเลยค่ะมาทำรังอยู่ตามซอกหินของหน้าผานะคะวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะท้องฟ้าใสมากเลยมีหนุ่มแอบซองด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพเจ้านกแอตแลนติกพัฟฟินนะคะซึ่งน่าเสียดายเดือนที่พี่หนิงมานะคะพวกเขาได้อพยพไปมหาสมุทรแอตแลนติกกันหมดแล้วนะคะแล้วก็จะกลับมาอีกทีนะคะช่วงเดือนเมษายนปีหน้าค่ะแฮมตันคลิฟนะคะก็เป็นศูนย์อนุรักษ์พื้นที่การขยายพันธุ์ทางธรรมชาติของนกทะเลที่ดูแลโดยหน่วยงานที่ชื่อว่า RSPB หรือ The Royal Society for the Protection of Birds ค่ะที่นี่นะคะในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงเดือนตุลาคมของทุกปีจะมีนกทะเลจำนวนหลายหมื่นคู่เลยค่ะ
มาทำการขยายพันธุ์แล้วก็ดูแลครอบครัวกันที่นี่ค่ะเดี๋ยวตามพี่หนิงไปดูคลิปทางด้านทิศใต้กันบ้างนะคะว่าจะสวยงามแค่ไหนตามมาเลยค่ะที่เบมตันคลิฟเนี่ยนะคะถือว่าเป็นหน้าผาหินช็อกนะคะที่สูงแล้วก็มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศอังกฤษเลยนะคะอย่างเช่นหน้าผาบริเวณนี้นะคะทางด้านปลายของหน้าผานะคะจะมีลักษณะคล้ายกับขาของโต๊ะนะคะซึ่งพี่หนิงคิดว่ามันแปลกแล้วก็สวยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเดินตามพี่หนิงไปตรงหน้าผาตรงโน้นอีกที่หนึ่งนะคะพี่หนิงจะพาไปส่องเจ้านกแกนเน็ตค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่ามีเจ้านกแกนเน็ตอยู่จำนวนมากนะคะบริเวณหน้าผาด้านโน้นนะคะไปกันเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกลักษณะแต่ละช่วงอายุของเจ้านกแกนเน็ตนะคะเดี๋ยวเราไปส่องกันดูค่ะว่าจะเยอะกันขนาดไหนนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะข้างล่างเจ้านกแกนเน็ตเต็มไปหมดเลยค่ะซึ่งกำลังส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวกันเลยค่ะซึ่งเป็นภาพทางธรรมชาติที่น่าทึ่งมากเลยนะคะตอนนี้พี่หนิงก็เดินมาทางใต้สุดของเบนตันคลิฟแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องลาที่นี่กันแล้วนะคะเดี๋ยวพี่หนิงจะพาไปเดินเล่นอีกที่หนึ่งนะคะแต่ก่อนออกจากที่นี่นะคะพี่หนิงขอแวะร้านของที่ระลึกกันก่อนนะคะซึ่งมีของน่ารักเต็มไปหมดเลยนะคะเช่นเจ้านกพัฟฟินเนี่ยนะคะน่ารักทีเดียวตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาหารนกนะคะเดี๋ยวมีอะไรอีกพี่หนิงขอเดินดูตรงนู้นอีกนิดนึงนะคะตรงนี้ก็เป็นเจ้านกพัฟฟินเนี่ยค่ะน่ารักจริงๆนะคะเพื่อนๆว่าเจ้าพัฟฟินตัวเดียวหรือแบบเจ้าพัฟฟินหลายๆตัวน่ารักกว่ากันคะพี่หนิงว่ามันน่ารักทั้งสองแบบเลยนะคะพี่หนิงขอ2เลยละกันนะคะพี่หนิงจะซื้อไปฝากคนแถวๆนี้แหละค่ะโอเคเรียบร้อยแล้วเราไปต่อกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่หนิงจะพาไปเดินเล่นนะคะแล้วก็ชมความสวยงามของธรรมชาติอีกที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือเฟมเบล่าไลท์เฮาส์นะคะซึ่งก็
จะไปทางใต้นะคะจากเบมตันคลิฟอีกประมาณ6 ไมล์นะคะที่เห็นนี้นะคะจะเป็นไลท์เฮาส์อันเก่าอันแรกนะคะที่สร้างเสร็จตั้งแต่ปี 1674 นะคะอายุก็ 300 กว่าปีเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่บริเวณที่ไลท์เฮาส์อันใหม่ตั้งอยู่นะคะนั่นใครเห็นไลท์เฮาส์อยู่ไกลๆแล้วนะคะเห็นว่าเป็นไลท์เฮาส์อันใหม่นะคะแต่อายุการใช้งานนี้ก็100 กว่าปีแล้วค่ะบริเวณที่ตั้งไลท์เฮาส์นะคะก็จะมีคาเฟ่อยู่ด้วยนะคะถึงแล้วค่ะเฟมเบล่าเอาท์เตอร์เฮดแลนด์ค่ะบรรยากาศและก็ธรรมชาติที่นี่นะคะสวยงามมากๆเลยค่ะท้องฟ้าใสนะคะแล้วก็น้ำทะเลสีครามช่วงเวลาตอนนี้ก็5 โมงเย็นกว่าแล้วนะคะแต่เนื่องจากเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะพระอาทิตย์ก็ยังจะอยู่สูงนะคะและกว่าจะตกก็เกือบประมาณ3 ทุ่มเลยค่ะเอาละค่ะก็ได้เวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วนะคะคราวหน้านะคะถ้าพี่หนิงจะพาไปเดินเล่นหรือไปเที่ยวที่ไหนอีกคอยติดตามกันนะคะก่อนจากกันไปช่วงนี้เมืองไทยฝนตกบ่อยอย่าลืมรักษาสุขภาพและดูแลตัวเองนะคะวันนี้พี่หนิงขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ